มาดูวิธีแก้เวลาเราเปิด Excel ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วมันขึ้นแถบสีแดงๆตัวนี้ขึ้นมาเซฟก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้นะมาดูวิธีการกันนะครับว่าทำยังไงเห็นไหมครับว่ามันขึ้นว่า security list Microsoft has blocked macro from running ก็คือ Microsoft เนี่ยเขาบล็อกมาโครเราไม่ให้เราใช้งานนะครับกดไปก็แค่เลิร์นมอเฉยทำอะไรไม่ได้เนาะก็ Microsoft เขาหลังจากที่เขามีการอัปเดตเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขที่ตัวโปรแกรมได้เราต้องไปแก้ไขที่เครื่องของเราเองนะครับก็มาดูวิธีการแก้กันของ Excel นะครับขั้นแรกเลยเปิด Excel ขึ้นมาเสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์ครับ Option Task Center Task Center Setting เมื่อกี้ก็บอกว่า Microsoft มันบล็อกมาโครเห็นไหมครับเราก็ต้องมาที่ไฟล์ Block Setting พอเข้ามาในนี้ครับมันจะมีติ๊กตรงนี้อยู่เยอะพอสมควรเราไม่ต้องทำอะไรครับเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างก็กด Restore Default ครับแล้วก็ Restore Default เสร็จแล้วตอบโอเคแล้วก็ปิด Excel ออกไปครับแล้วก็เปิด Excel กลับขึ้นมาใหม่เท่านี้ครับตัวที่ Microsoft มันบล็อกมาโครเราตรงนี้มันก็จะหายไปแล้วนะครับไปลองใช้งานดูกันนะครับสวัสดีครับ